Al Hamra Military Airfield United Arab Emirates สนามบินทางทหารอัลฮัมราสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์11 มีนาคม 2021 U.S. Marine Charlie Company Battalion Landing Team นาวิกโยธินสหรัฐกองร้อยชาลีกองพันยกพลขึ้นบกกองพันที่ 4 กรมนาวิกโยธินที่ 5 จากหน่วยนาวิกโยธินพ้นทะเลที่ 15 15 Marine Expeditionary Unit ดำเนินการฝึกกองกำลังตอบโต้เร็วในระหว่างการฝึก Iron Defender 21 เป็นการฝึกซ้อมทางทะเล2 ฝ่ายกับกองกำลังทางเรือและกองกำลังป้องกันทางอากาศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ซึ่งมีเจตนารมณ์เพื่อยกระดับความสามารถในปฏิบัติการร่วมกันและความพร้อมกระชับความสัมพันธ์ระหว่างทหารกับทหารและขีดความสามารถในการปฏิบัติงานที่ก้าวหน้าช่วยให้กำลังทางเรือที่เข้าร่วมได้พัฒนาทักษะสำคัญอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อจัดการกับภัยคุกคามต่อความมั่นคงในภูมิภาคเสรีภาพในการเดินเรือและการค้าเสรี Corporal Austin Hickman Mordarman Charlie Company ผู้ตรวจการหน้าหมู่ปืนคอรับหน้าที่เป็นผู้สวมบทบาทกองกำลังฝ่ายต่อต้านสำหรับอีเวนต์การฝึกการกู้คืนอากาศยานและกำลังพลที่ดำเนินการโดย Weapons Company Battalion Landing Team BLT 1/4 นาวิกโยธินพ้นทะเลที่ 15 สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ได้เพิ่มโรงเก็บเครื่องบินใหม่ 8 แห่งและพื้นที่จัดเก็บอาวุธให้กับสนามบินสำรองบนชายฝั่งตามการเปิดเผยจากภาพถ่ายดาวเทียมเชิงพาณิชย์ความเคลื่อนไหวดังกล่าวชี้ให้เห็นว่า UAE อาจคงกองกำลังไว้ที่สนามบินสำรองเพื่อตอบสนองต่อภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วทรัพย์สินที่ประจำการอยู่ที่อัลฮัมราได้แก่ AH-64 Apache และ UH-60 Black Hawk สถานที่นี้และสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆในบริเวณใกล้เคียงมักใช้สำหรับการฝึกซ้อมทางทหารสนามบินแห่งนี้ซึ่งอยู่ห่างจากชายแดนกาตาร์ไม่ถึง100 กิโลเมตรตั้งอยู่ระหว่างโครงสร้างพื้นฐานทางพลเรือนที่สำคัญบางแห่งไปทางทิศตะวันออกเป็นที่ตั้งของโรงไฟฟ้าชูเวฮัตซึ่งมีโรงไฟฟ้าพลังความร้อนร่วม3 แห่งกับระบบการแยกเรือออกจากน้ำที่ตั้งอยู่ร่วมกันโรงงานทั้ง3 แห่งมีกำลังการผลิตติดตั้งรวม 4,520 เมกะวัตต์ที่อยู่ติดกับโรงไฟฟ้าคือโรงกลั่น Ruwais Refinery Complex ซึ่งสามารถผลิตผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมสำเร็จรูปที่มีมูลค่าสูงที่ดำเนินการโดยบริษัทน้ำมันแห่งชาติอาบูดาบีวางแผนที่จะขยายการดำเนินงานโรงกลั่นและการผลิตปิโตรเคมีในอีก 5 ปีข้างหน้าด้วยการลงทุนเพิ่มเติม 45,000 ล้านดอลลาร์ Ruwais เป็นโรงกลั่นที่ใหญ่ที่สุดเพียงแห่งเดียวในประเทศทางตะวันตกของสนามบินคือโรงไฟฟ้านิวเคลียร์บาราคาขนาด 4 ยูนิตมูลค่า 20,000 ล้านเหรียญสหรัฐเมื่อปี 2017 เจ้าหน้าที่ควบคุมและเจ้าหน้าที่เดินเครื่องปฏิกรณ์ชาวเกาหลีใต้เสร็จสิ้นปฏิบัติงานเดินเครื่องหน่วยที่ 1และรายงานว่าเชื้อเพลิงจะถูกบรรจุเข้าไปในเครื่องปฏิกรณ์เพื่อรอการอนุมัติตามกฎข้อบังคับในเดือนสิงหาคม 2018 หน่วยที่ 2 ผ่านการทดสอบเครื่องปฏิกรณ์ทำงานที่อุณหภูมิสูงเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตไฟฟ้าซึ่งจำลองอุณหภูมิและความดันที่เครื่องปฏิกรณ์จะประสบระหว่างการทำงานปกติเมื่อเครื่องปฏิกรณ์ปรมาณูเครื่องแรกเข้าสู่ระบบออนไลน์โปรแกรมคอมพิวเตอร์เชิงนิวตรอนในปี 2019 สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์จะกลายเป็นผู้บริโภคพลังงานนิวเคลียร์รายที่ 2 ของภูมิภาครองจากอิหร่านการพัฒนาเหล่านี้ยังคงให้คุณค่าสูงสุดต่อการปกป้องชายฝั่งดังที่อาจเป็นตัวอย่างได้จากการดำเนินการใช้งานล่าสุดย้อนไปในปี 2007 สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ได้จัดตั้งหน่วยงานที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักนั่นคือหน่วยงานโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญและป้องกันชายฝั่ง
ซึ่งมีภารกิจในการคาดการณ์และป้องกันภัยคุกคามต่อโครงสร้างพื้นฐานที่มีมูลค่าสูงหน่วยงานดังกล่าวทำงานร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและกองทัพอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้บรรลุภารกิจจากการที่ UAE มีส่วนร่วมอย่างต่อเนื่องในการสู้รบในเยเมนภัยคุกคามภายนอกต่อประเทศแถบอ่าวเปอร์เซียโดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อเป้าหมายที่อ่อนแอยังคงเป็นข้อกังวลตั้งแต่เดือนธันวาคม 2017 กลุ่มกบฏฮูตีในเยเมนได้สื่อสารถึงเจตนาต่อประเทศที่ตกเป็นเป้าหมายด้วยการโจมตีภัยคุกคามครั้งล่าสุดเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคม 2018 เมื่อกำลังทหาร UAE เคลื่อนพลเข้าเมืองท่าฮูไดดะที่ใหญ่เป็นอันดับ 4 ในเยเมนและเป็นเมืองท่าหลักบนทะเลแดงในขณะที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ตกอยู่ภายใต้ภัยคุกคามจากภายนอกที่เพิ่มมากขึ้นการสนับสนุนส่วนองค์ประกอบทางทหารบริเวณชายแดนและโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญใกล้เคียงยังคงมีแนวโน้มที่จะดำเนินต่อไป U.S. Marine Corps Video by Corporal Patrick Crossley เรียบเรียงและแปลโดย Bonali Hunter